คาถาฉิมพีของคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์สามารถเรียกทรัพย์ได้ค้าขายดีมีโชคลาภ9 จบเป็นตัวเลขมงคลสามารถสวดได้ทุกคนสวดได้ทุกวันก่อนสวดพระคาถาควรจะสมาทานศีล 5ก่อนอานุภาพของพระคาถาจะมากขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนามาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนามาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมณชาริติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมาโภชนะมาวัตถุวัฏฐามาพระราพรังมาโภคะมหาราโภมาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมเริ่มสวดวันนี้เลยนะคะเกิดอานุภาพดีแน่นอนค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ